สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน Hi guys welcome back to my channel สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ติ๋มจะมาพูดเรื่องเด็กๆอะไรที่ทำสาเหตุที่ทำให้เด็กต้องฆ่าพ่อแม่และฆ่าอย่างไรและสาเหตุอะไรที่จูงใจทำให้เด็กๆที่ว่าแค่อายุ12-13พวกนี้ทำไมทำเหตุการณ์ได้ลงคอฆ่าพ่อแม่ฆ่าปู่ย่าตายายตัวเองได้ลงคอมันสาเหตุอะไรจูงใจให้เด็กพวกนั้นทำอย่างนั้นได้มาค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะเด็กชายอายุ12 ปีซึ่งเขาก็ได้ฆ่าปู่กับย่าตายสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรมาฟังกันค่ะประมาณปี2001นะคะเป็นเดือนตรงกับเดือนพฤศจิกายนเป็นวันที่28ค่ะซึ่งทางตำรวจได้รับตอนช่วงนั้นเป็นประมาณตี 1ซึ่งทางตำรวจก็ได้รับโทรศัพท์มีชาวบ้านแจ้งมาว่ากำลังมีไฟไหม้ซึ่งตำรวจเขาเข้าไปกันเพื่อจะไปดับเพลิงกันซึ่งตอนนั้นตำรวจเข้าไปในบ้านหลังนั้นพอเข้าไปก็ได้พบศพอยู่2 ศพซึ่งเป็นชายแก่อายุ66 ปีและภรรยาอายุ62 ปีซึ่งบ้านหลังนี้จะมีกันอยู่3 ชีวิตนะคะมีปู่กับย่าแล้วก็หลานชายอายุ12 ปีแต่หลานชายคนนี้หายตัวไปซึ่งการหายตัวไปของเขามันหายไปกับรถด้วยค่ะซึ่งตำรวจก็คิดว่าต้องมีการปล้นแล้วเขาก็ดูศพเขาก็รู้ทันทีว่าศพ2 ศพเนี่ยถูกยิงตายก่อนที่จะมีการวางเพลิงเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าคนร้ายได้ฆ่าคนแก่2 คนนี้ก่อนแล้วก็เลยวางเพลิงบ้านเพื่อเป็นกบเกลื่อนว่าไฟไหม้อะไรทำนองนี้นะคะซึ่งตำรวจเขาก็เองก็สืบสวนว่าเขางงว่าเพราะว่า2 ตายายคนนี้เป็นคนที่รักใคร่ของคนในหมู่ในเมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆนะคะแล้วเขาเป็นคนที่ว่าคนเมืองนั้นจะรู้จักกันหมดเพราะมันเป็นเมืองเล็กและเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนและอะไรใครที่เป็นคนฆ่าคู่นี้ซึ่งตำรวจเขาต้องพยายามสืบแต่เขาก็สืบไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจนมุมค่ะคือเขาไม่มีประวัติที่ว่าไม่ถูกกับคนหรือมีศัตรูไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่าสามีคู่นี้เนี่ยมีลูกชายอยู่1 คนซึ่งลูกชายคนนี้ก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วออกลูกมา2 คนเป็นผู้ชายผู้หญิงซึ่งการแต่งงานของเขาก็ไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพราะว่าภรรยาเนี่ยติดเหล้าก็หนีออกจากบ้านแล้วก็กลับมาคือrelationship ของเขาจะออฟๆอ่อนๆและพ่อก็ชอบตีลูกด้วยจนกระทั่งตาปู่กับย่าน่ะสงสารหลานชายก็เลยเอาหลานชายมาอยู่ด้วยซึ่งเขาก็เลี้ยงม้าแต่เด็กๆซึ่งตอนที่มาอยู่ที่เมืองเล็กๆน่ะหลานชายก็ไม่คุ้นเคยกับคนแถวนั้นนะคะกว่าเขาจะปรับตัวได้ซึ่งคนแถวนั้นเขาก็รักเอ็นดูจนกระทั่งเด็กชายคนนั้นปรับตัวเข้ากับทุกๆคนได้ในที่นั้นซึ่งชีวิตของเขาดำเนินมาได้อย่างดีเลยค่ะยังมีความสุขและใช้ชีวิตเหมือนเด็กธรรมดาจนกระทั่งมีวันหนึ่งพ่อโชว์อัพขึ้นมาค่ะกับแม่มาเพื่อต้องการเอาเด็กไปอยู่ด้วยซึ่งปู่กับย่าก็ต้องให้เด็กไปใช่ไหมคะเพราะว่านั่นคือพ่อแม่ของเขาก็เลยรับเด็กไปอยู่ที่ฟลอริดาซึ่งพอรับไปไม่นานแม่ก็เป็นเหมือนเดิมคือว่าแม่หายออกจากบ้านคือหายไปเลยค่ะก็เลยทิ้งเขากับพี่สาวให้อยู่กับพ่อซึ่งพ่อเขาก็ทั้งตบทั้งตีอะไรด้วยคือว่าเลี้ยงลูกก็ abuse อะไรอย่างนี้ค่ะทำให้เด็กมันเริ่มจดจำในสิ่งที่ไม่ดีคือว่าจิตใจของเด็กพี่ติ๋มคิดว่าคงเจ็บนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้รับความรักที่อบอุ่นจากพ่อแม่ซึ่งตอนนั้นชีวิตเด็กผู้ชายคนนี้กำลังอยู่กับปู่ย่ากำลังดีๆแต่จู่ๆพ่อแม่ก็ดึงเขาออกมาพอมาอยู่ด้วยก็ abuse เขาซึ่งทำให้เด็กคนนั้นไม่พอใจซึ่งเด็กคนนั้นตอนที่อยู่กับพ่อพยายามจะฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาไม่อยากอยู่กับพ่ออยากกลับไปอยู่กับปู่กับย่าเพราะว่าปู่กับย่ารักเขาเลี้ยงเขาอย่างดีซึ่งพ่อก็ไม่ยอมค่ะพอพ่อไม่ยอมเด็กก็พยายามฆ่าตัวตายไม่งั้นก็หนีออกจากบ้านมีวันหนึ่งเด็กทนไม่ไหวก็เลยหนีออกจากบ้านไปเพื่อจะไปหาปู่กับย่าพอดีตำรวจเข้าไปเขาก็จับตัวเด็กได้ค่ะก็เอามาส่งกับพ่อก็เลยทำไงได้ก็เลยต้องปล่อย
ให้ให้ลูกตัวเองกลับไปอยู่กับพ่อแม่ตัวเองเหมือนเดิมเพราะว่าเด็กชายคนนี้เขาจะรักปู่กับย่าเขามากค่ะเพราะว่าการเลี้ยงดูเขาจะถูกเลี้ยงดูด้วยความรักไม่เหมือนอยู่กับพ่อกับแม่ซึ่งแม่ก็กินเหล้าหนีออกจากบ้านปล่อยให้เขาอยู่กับพ่อกับพี่สาวซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เด็กไม่ได้รับความอบอุ่นนะคะน้องๆซึ่งพอเข้ามาอยู่กับย่าซึ่งปู่กับย่าเองไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็น depression ค่ะเพราะว่าเขาโดน abuse มากเลยกลายเป็นโรคซึมเศร้าก็ให้กินยาซึ่งปู่กับย่าไม่รู้เลยค่ะว่าเด็กกินยาพอเอาเด็กกลับคืนมาเด็กมาอยู่กับย่าก็ต้องมาเริ่มปฏิบัติตัวใหม่ค่ะคือว่าคนมองเขาคนในเมืองนั้นเมืองเล็กๆเมืองนั้นก็มองเขาไปอีกแบบหนึ่งซึ่งเพราะว่าการกระทำของเขามันเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ว่ารุนแรงมันได้ทำให้คนแถวนั้นมองเขาแบบสายตาแปลกๆไม่เหมือนก่อนคือไม่มีความรักให้เหมือนก่อนแล้วเด็กก็เลยเหมือนแบบว่าชีวิตขาดความอบอุ่นมันก็เลยทำให้เขามีแต่ความโมโหเก็บกดเรื่องมันเกิดขึ้นว่ามีมาวันหนึ่งปู่กับย่าก็เลยพาไปที่เชิร์ชเขาก็ไปโมโหไปอาละวาดแล้วไปเตะเปียโนอะไรทำนองนี้นะคะซึ่งคนที่นั่นเขาก็คอมเพลนกันเขาก็ไม่ชอบกันใช่ไหมครับซึ่งทำให้ปู่กับย่าอับอายขายหน้ามากพอดีปู่ก็เลยพากลับมาบ้านพอกลับมาถึงบ้านปู่นะก็เลยตีเขาแล้วก็ว่าเขาว่าเป็นเด็กไม่ดีอะไรพวกนี้คือว่าต่อว่าหลานชายตัวเองนะคะซึ่งก็แล้วไปก็ตกคืนนั่นเองนะคะที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเขาพอปู่กับย่าเข้านอนเขาก็ไปขโมยปู่กับย่าไปขโมยปืนโทษทีค่ะไปขโมยปืนออกมาแล้วมายิงปู่กับย่าคนละ4 นัดตรงที่หัวพอยิงเสร็จเขาก็เผาบ้านเพื่อกบเกลื่อนความผิดของตัวเองค่ะแล้วก็ขโมยรถขโมยเงินของปู่ย่าที่มีอยู่ในกระเป๋าประมาณ30 กว่าเหรียญเองค่ะขโมยไปแล้วก็เอาปืนไปด้วยซึ่งตำรวจก็ออกติดตามเขาก็เลยรู้ว่าอาจจะเป็นหลานคนนี้คือตอนที่ตำรวจติดตามหาเด็กคนนี้เนี่ยตำรวจไม่ได้รู้เรื่องนะคะว่าเด็กเป็นคนฆ่าแต่เขาพยายามตามหาตัวเด็กเพราะคิดว่าเด็กโดนคิดแนปไปค่ะก็เลยตามพอดีไปเจอเด็กชายคนนี้เขากำลังอยู่กับพวกที่ว่าไปล่าสัตว์ซึ่งพวกผู้ใหญ่2 คนนั้นเขาก็เลยให้เล่าตำรวจฟังว่าเขาเจอเด็กคนนี้ขับรถมาแล้วเด็กเดินมาหาบอกว่าตัวเองโดนคิดแนปอะไรคือว่าเด็กคนนี้จะกุเรื่องขึ้นมาค่ะซึ่งตำรวจก็เลยเอาตัวเขากลับมาก็ปรากฏว่าเขาก็เลยยอมรับคือว่าเด็กมันโกหกมากจู่ๆคือว่าเด็กคนนี้ฉลาดมากค่ะน้องๆพอเอามาอยู่ซึ่งตอนนั้นตำรวจไม่รู้เลยค่ะว่าเขาคือเป็นคนฆ่าก็เลยมีดีเทคทีฟผู้หญิงก็เลยเอาเด็กผู้ชายคนนี้มาอยู่ด้วยที่บ้านแล้วเด็กคนนี้ตำรวจเองเขาก็ยังงงนะคะว่าทำไมเด็กคนนี้ทำไมเงียบทำไมสงบไม่กลัวไม่อะไรคือว่าทำไมเขาสงบได้จริงๆในเมื่อเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเขาไม่ได้ตกใจอะไรเลยค่ะตำรวจเลยว่าโอ้โหเด็กสงบเงียบจริงๆคือว่าไม่มีอาการเลยตำรวจเขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลยทำให้เขาคามดาวได้อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ผลสุดท้ายตำรวจก็เลยรู้ซึ่งการที่ตำรวจรู้เนี่ยพี่ติ๋มก็จำไม่ได้นะคะน้องๆเพราะว่ามันยาวมากเรื่องนี้พี่ติ๋มพยายามพูดให้มันสั้นซึ่งตำรวจเขาก็เลยจับได้ว่าเด็กคนนี้คือเป็นคนฆ่าปู่ผลสุดท้ายเขาก็ยอมรับสารภาพแต่เขายอมรับสารภาพในเขาบอกตำรวจว่าเขาเป็นคนบ้าเขาบอกเป็นคนบ้าแล้วกินยาซึ่งตำรวจก็ไปเช็คก็ดูว่าเขากินยา depression จริงๆค่ะซึ่งครั้งแรกตำรวจเขาก็คิดว่าเป็นเพราะยาทำให้เด็กคนนี้เป็นคนฆาตกรเพราะเขาบอกตำรวจว่าในสมองเขาได้ยินแต่เหมือนมีคนสั่งว่าให้ฆ่าซึ่งเด็กคนนี้ฉลาดมากค่ะที่จริงไม่เกี่ยวกับยาเลยซึ่งตำรวจเขาก็พาไปหาหมอจิตวิทยาใช่ไหมคะเพื่อจะมาสอดคล้องแล้วมาสู้คดีแต่ผลสุดท้ายก็คดีก็เอ็นอัพว่าเด็กคนนี้จะติดคุก30 ปีซึ่งพอติดคุกเนี่ยเขาจะออกจากคุกมาก็ตอนเมื่อเขาอายุ36 ปีค่ะซึ่งเขาเพิ่งติดคุกไปประมาณคิดว่าปีที่แล้วนะคะก็อีก30 ปีค่ะอยู่ในคุกนี่แหละค่ะน้องๆปัญหาทำไมเด็กกลายเป็นฆาตกรนี่พี่ติ๋มคิดว่า
อันแรกเลยคือมาจากครอบครัวนะคะจากพ่อแม่มันจะเกิดจากพ่อแม่ก่อนครอบครัวถ้าการเลี้ยงดูลูกของเราว่าเราเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงเขาเป็นคนดีหรือเลี้ยงเขาเป็นโจรเพราะว่าเด็กสมัยนี้นะการเลี้ยงลูกพี่ติ๋มว่ามันต้องใช้เหตุผลเขาคุยกันแล้วล่ะค่ะไม่ใช่ว่าต้องตบต้องตีเหมือนสมัยพวกพี่ติ๋มนะเวลาทำอะไรผิดพ่อแม่ตีนะคะเด็กๆก็ไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้อะไรคือว่ามันต่างกันมากค่ะแต่สมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเพราะพี่ติ๋มว่าอันแรกเลยคือมาจากครอบครัวสิ่งแรกเลยค่ะซึ่งเรื่องนี้น่ะมันทำให้เห็นนะคะอย่างเด็กคนนี้ก็มาจากครอบครัวที่ว่าพ่อแม่แยกทางกันแม่ก็ติดเหล้าพ่อก็เป็นคนที่ abusive คือว่าตบตีเขาซึ่งมันทำให้เด็กฝังใจมาตลอดขาดความอบอุ่นหลายๆอย่างซึ่งเด็กที่นี่นะที่ว่าฆ่าครอบครัวนะส่วนมากจะมาจากอย่างนี้ทั้งนั้นเลยค่ะที่พี่ติ๋มเห็นหลายๆเรื่องที่อ่านเจอนะคะมีหลายๆเรื่องเลยค่ะที่ว่าอ่านเจอและเป็นครอบครัวที่ว่ามาจากครอบครัวที่แตกแยกไม่สมบูรณ์พ่อติดเหล้าแม่ติดเหล้าหรือตบตีเด็กซึ่งมันทำให้เด็กฝังใจซึ่งที่นี่มีเยอะมีมากจริงๆค่ะน้องๆครับซึ่งถ้าจะให้เล่าเรื่องเด็กฆ่าพ่อแม่เนี่ยโอ้โหมีเยอะมากครับถ้าน้องๆคนไหนชอบนี่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับมันคือว่าเด็กแต่เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ฉลาดมากครับเด็ก12 ปีนะน้องๆแล้วเขาโกหกได้ไงเขาเอาความโกหกความคิดอย่างนี้มาได้ไงตอนยังคิดถึงตัวเอง12 ปีแล้วยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเอาละค่ะน้องๆครับถ้าชอบอยากฟังเรื่องพวกเด็กๆฆ่าพ่อแม่อีกคอมเมนต์มานะคะยังมีอีกเยอะค่ะเอาค่ะพอแค่นี้ก่อนนะคะค่อยเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะบายค่ะ